ดีทุกคนนะครับวันนี้รายการลักเต็นท์นะครับเวสทูโกอยากไปต้องได้ไปนะครับจะพาทุกท่านนะครับไปกางเต็นท์ที่อัสซานาเขาใหญ่นะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงติดตามรับชมกันได้เลยครับตอนนี้ก็เป็นเส้นทางเดินทางระหว่างทางก็มีฝนตกเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับพวกเรานะครับก็ขับรถไปเรื่อยๆนะครับตาม GPS ผ่านจาก88คาเฟ่นะครับเราก็จะเจอทางเลี้ยวนะครับทางซ้ายมือครับเราก็พุ่งตรงเข้าไปเลยครับตรงนี้ก็เป็นจุดลงทะเบียนนะครับแล้วก็ลงทะเบียนเสร็จก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับพาเราไปที่จุดกางเต็นท์นะครับพี่เจ้าที่ก็นะครับรอเราอยู่แล้วนะครับกวักมือเรียกอยู่แล้วนะครับจากนั้นก็ขออนุญาตขนของลงจากรถนะครับสัมภาระวันนี้ก็เยอะพอสมควรนะครับพร้อมกับเต็นท์ตัวใหม่ของเราด้วยนะครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับก็ลูกค้าของร้านก็จะน้อยนะครับผมก็เข้ามาเป็นเต็นท์ที่3นะครับพอดีเลยสำหรับเต็นท์ตัวนี้นะครับก็เป็นของทางเคชูนะครับเป็นเต็นท์ผมเรียกว่าเต็นท์สปริงแล้วกันนะครับที่เรากางได้ง่ายนะครับเพียงเราปลดล็อกนะครับแล้วก็ปล่อยออกมาเต็นท์ก็จะกางเองอัตโนมัตินะครับเราก็มีหน้าที่ตอกสมอนะครับยึดตามจุดต่างๆของเต็นท์แค่นั้นเองนะครับง่ายครับและเร็วด้วยสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการตอกสมอบกนะครับแต่สิ่งที่ผมกำลังทำอยู่นี้ไม่ใช่สมอบกนะครับมันเป็นสมอบกที่ผมดัดแปลงนะครับ DIY ขึ้นมาเองเพื่อให้สะดวกนะครับไม่ต้องตอกนะครับสามารถใช้สว่านไฟฟ้าที่พกมานี้ยิงลงดินได้เลยนะครับความแน่นหนาก็พอๆกับสมอบกนะครับเสร็จแล้วก็เช็คนะครับความเรียบร้อยสักหน่อยนะครับลองปิดเปิดประตูเต็นท์ดูนะครับจังหวะนี้ก็มีหงายท้องนิดหน่อยนะครับหลักไม่ดีต่อไปเป็นส่วนของสมอบกบริเวณหน้าต่างนะครับข้างเต็นท์นะครับเนื่องจากสมอบกที่ผม DIY ขึ้นมาเนี่ยเอามาน้อยนะครับไม่พอลืมหยิบเพิ่มมาก็ต้องใช้สมอบกปกติเข้าไปนะครับแต่ก็เป็นตัวใหญ่นะครับเพราะว่าดินวันนี้ค่อนข้างแฉะนะครับเพราะว่าฝนตกกลัวว่าตอนคืนจะมีลมก็เลยต้องใช้สมอบกตัวใหญ่เป็นหลักเลยวันนี้ครับมากางเต็นท์นะครับก็มาพร้อมกับพายุครับบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอากาศดีครับเย็นมากเลยนี่ก็ช่วงประมาณบ่าย 1นะครับบ่าย 1บ่าย 2ครับน้ำก็ไหลเชี่ยวเลยนะครับต่อจากนี้เราก็จะทำการนะครับขนอุปกรณ์เข้าเต็นท์นะครับก็สักแป๊บหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเราก็ต้องเตรียมเซตระบบไฟฟ้านะครับซึ่งทางร้านก็มีตู้ไฟนะครับอำนวยความสะดวกให้เราสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือสายไฟนะครับแต่ถ้าใครลืมเอามาผมได้ยินว่าทางร้านก็มีให้เช่านะครับก็สายไฟก็เน้นหลายเมตรหน่อยครับ10 เมตรขึ้นนะครับของผมนี่เอามาตัวนี้น่าจะ10 เมตรเหมือนกันนะครับแล้วก็มีตัวต่อแยกออกมานะครับสำหรับเข้าไปใช้ในเต็นท์ด้วยนะครับ ต
มาช่วงนี้นะครับเราก็จะมาเตรียมอาหารกันนะครับซึ่งสิ่งที่ผมหยิบออกมานั่นก็คือเตาปิ้งย่างนะครับโดยใช้แก๊สกระป๋องนะครับก่อนหน้านี้ผมใช้เป็นเตาถ่านนะครับหรือเตาฟืนนะครับเตาถ่านนี่แหละนะครับคราวนี้ก็ไม่สะดวกในการขนย้ายแล้วก็การเตรียมถ่านมานะครับบางทีเจออุปสรรคพวกฝนพวกอะไรมีความชื้นครับก่อไปก็มีควันด้วยรบกวนเพื่อนข้างๆครับก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบเตาย่างแบบนะครับใช้แก๊สนะครับอาจจะไม่ได้บรรยากาศเหมือนเตาถ่านนะครับแต่ก็ใช้งานได้นะครับใช้งานมาค่อนข้างหลายทริปแล้วนะครับต่อไปก็จะมาเตรียมอุปกรณ์เครื่องครัวนะครับซึ่งเครื่องครัวนะครับทั้งหมดรวมทั้งจานนะครับช้อนส้อมนะครับหม้อกระทะนะครับพวกนี้ผมเลือกใช้ของเคชัวนะครับจัดชุดมาเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับข้างในก็จะเป็นมีกระทะนะครับมีจานมีช้อนมีส้อมนะครับอยู่ข้างในให้เราเรียบร้อยเลยนะครับเราไม่ต้องแยกซื้อหรือไม่ต้องนะครับพกพามาเยอะนะครับแล้วก็มาชุดเดียวเลยสามารถใช้ได้ประมาณ4คนนะครับแต่ผมใช้กับแฟน2คนก็ถือว่าโอเคนะครับใส่กับข้าวด้วยใส่ข้าวด้วยก็ใช้ได้เลยนะครับซึ่งกระทะกับหม้อเนี่ยนะครับเขาจะเคลือบเทฟลอนมาเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมทำคลิปแยกนะครับรีวิวเครื่องครัวนะครับในการตั้งแคมป์ให้อีกทีนึงนะครับก็ใครสนใจนะครับอยากชมรีวิวนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามไม่ได้เลยนะครับนะครับส่วนชุดนี้จะเป็นชุดเตาแก๊สนะครับพร้อมกับกระทะชาบูนะครับหรือหม้อชาบูนะครับข้างในก็จะมีที่คีบนะครับแล้วก็กรรไกรอเนกประสงค์นะครับก็ชุดนี้ก็ผมทำรีวิวไว้แล้วนะครับในช่องใครสนใจเข้าไปดูได้เลยนะครับในช่องผมทำรีวิวเตาแก๊สนี้ไว้แล้วนะครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้พวกเราก็มาตั้งแคมป์นะครับนี่ก็เป็นทริปแรกของปีนี้นะครับหลังจากโควิด -19 มาก็นะครับพอดีมาถึงจุดกลางเต็นท์แล้ววันนี้พายุเข้านะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายตอน
กางเต็นท์ตอนตั้งอุปกรณ์ไว้มากครับแต่ตอนนี้ก็ตั้งเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังเตรียมประกอบอาหารนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่ที่อาซาน่านะครับเขาใหญ่ก็บรรยากาศตอนนี้วันนี้ผมมาเป็นวันอาทิตย์นะครับนอน1 คืนวันอาทิตย์จันทร์คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็มีปะปายนะครับพอให้ได้มีบรรยากาศนะครับวันนี้ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับดูบรรยากาศรอบๆนะจะมีเต็นท์นึงนะครับมาเป็นครอบครัวใหญ่ทางนู้นก็จะเป็นห้องน้ำนะครับทางที่ผมอยู่ตรงนี้มีห้องน้ำนะครับอีกฝั่งนู้นก็จะมีนะครับอีกหนึ่งนะครับพี่เขามากางเต็นท์อยู่2 คืนแล้วนะครับตอนนี้ก็บรรยากาศก็จะเรียกว่าฝนตกก็ไม่จะเรียกว่าหมอกลงก็ไม่เชิงนะครับกลางๆเป็นแบบหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับบรรยากาศดีครับที่นี่ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นน้ำนะครับด้านหน้าของผมข้างหน้านี่ก็จะเป็นน้ำนะครับลำธารเดี๋ยวสักพักผมจะพาลงไปดูนะครับไม่รู้ว่าน้ำแรงหรือเปล่านะตรงนี้ก็อยู่ติดทางลงเลยนะครับตอนนี้นะครับแอดมินตากล้องผมก็มาแล้วไปล้างผักบอกว่าผักน้อยนะครับดูจากสภาพแล้วไม่น้อยนะเดินถือผักแกนโก่งเลยนะวันนี้ก็มีพาลูกชายมาด้วยนะครับนี่น้องแม็กกี้นะครับคล้องเก้าอี้พ่อไปแล้วนะครับเป็นทีเรียบร้อยพ่อนั่งเก้าอี้ธรรมดาครับรอบหน้าต้องซื้อเก้าอี้ให้ส่วนตัวไม่ต้องตื่นเต้นครับแม่เพิ่งไปเมื่อกี้หนาวครับตอนนี้ประมาณ19 องศาบรรยากาศก็โอเคครับดีมากเลยอยู่ที่อาซาน่านี่ผมขออภัยด้วยถ้าเกิดกล่าวที่ไม่ถูกนะครับตอนนี้ก็กี่โมงละ4 โมงได้ไหมอันนี้กำลังรับหน้าที่นะครับจะเรียกว่าย่างหรือปิ้งเลยปิ้งเนาะนะครับใช้ไฟเบาเดี๋ยวนะครับมีเวลาผมจะไปรีวิวนะว่ากางเต็นท์ที่นี่นะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างหลักๆก็มีนะครับห้องน้ำแล้วก็มีตู้ไฟนะครับที่ทุกท่านเห็นอยู่ข้างหน้าตู้ขาวๆเนี่ยนะครับนั่นคือตู้เชื่อมไฟฟ้านะครับนั่นคือตู้เชื่อมไฟฟ้านะครับนี่ตู้เชื่อมไฟฟ้านะครับคราวนี้ทางนี้ก็จะมีเหมือนกันอันนี้จะมีอยู่ตู้หนึ่งนะครับทางนี้จะมีอยู่ตู้หนึ่งเหมือนกันต่อจากเต็นท์ผมนะครับโอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับแล้วก็จะพาไปดูนะครับผมจะพาลงไปดูข้างล่างอันนี้คือหน้าเต็นท์นะครับตอนนี้น้ำกำลังไหลแรงนะครับเอาเป็นว่าไม่น่าลงถ้าลงเนี่ยต้องงมคืนอาจจะโผล่อยู่ที่เขื่อนลำตะคองทีเดียวนะนี่น้ำแรงพอสมควรเลยเพราะว่าพายุเพิ่งเข้านะครับฝนตกนะครับน้ำเยอะเลยปกติถ้าเราเห็นในรีวิวก็จะเป็นแบบเป็นก้อนหินนะครับอันนี้มันพรุ่งนี้ผมว่าจะลงอยู่นะแต่ไม่ลงเล่นเลยเพราะน่าจะลงอยู่แถวนี้แหละใกล้ๆนะบรรยากาศก็เป็นป่านะครับป่าเลยแหละนะครับนี่ว่าบ่าย 2นะครับเมื่อกี้ดูนาฬิกาแล้วเพิ่งจะบ่าย 2มาเดินไปดูตรงนี้ก็จริงก็เล่นได้นะครับน้ำแต่คนว่ายน้ำไม่เป็นไม่แนะนำนะตรงนี้น่าจะเป็นกลางได้นะกลางเต็นท์ได้นะตรงนี้เขาทำไปเนี่ยบรรยากาศดีมากฝนไปปล่อยไม่ปล่อยมันเป็นแบบฝนละอองนะครับเป็นเหมือนหมอกนะไม่ถึงกับเป็นฝนที่เป็นเม็ดนะตอนนี้เราก็ตั้งหม้อชาบูแล้ว
สวัสดียามเช้านะครับวันนี้ก็โอ้โหตื่นมาแดดเปรี้ยงเลยครับเมื่อวานพายุเข้าเดี๋ยวผมจะพามาดูโซนล้างจานกับห้องน้ำนะจะขอดูเฉพาะห้องน้ำชายอันนี้ก็จากจุดที่ผมกางเต็นท์ตรงนั้นนะครับเดินมาก็จะเป็นห้องน้ำก็จะมีรองเท้าให้เปลี่ยนนะก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่จะเป็นซิงค์นะครับโถฉี่จะมีห้องน้ำทั้งหมด4ห้องตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นน่าจะทุกห้องนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นทุกห้องถัดจากห้องน้ำก็จะเป็นโซนล้างจานอยู่ข้างห้องน้ำนะผมชอบอย่างหนึ่งนะครับที่นี่ก็คือใส่ใจครับนี่เขามีเตรียมมาให้เรียบร้อยนะครับแต่ผมเตรียมของผมมาแล้วถือว่าโอเคมากนะครับเมื่อคืนนอนก็หลับสบายนี่ก็นอกจากแดดแล้วก็มีลมนะครับนี่คือหลับสบายอากาศไม่หนักมากจะมีทานอยู่ข้างหน้าเลยเสียงน้ำไหลทั้งคืนนะเมื่อคืนเดี๋ยววันนี้ผมจะลงสักครึ่งแข้งนะไม่รู้จะเป็นยังไงนะก่อนนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะหุงข้าวนะครับกับเขาเรียกว่าอะไรกับหม้อนะครับเพราะปกติเราหุงที่บ้านเนาะเขาใช้เตาไฟฟ้าหรือถ้ามาแคมป์ใครจะยกเตาไฟฟ้ามาก็ได้นะเพราะมีไฟฟ้าให้แต่เราจะหุงข้าวโดยใช้นะครับหม้อหุงแบบโบราณนะนี่ข้าวเราก็สุกแล้วนะครับก็สำเร็จไปครึ่งหนึ่งนะมันก็สุกมาครึ่งหนึ่งนะครับอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นข้าวต้มนะครับก็เป็นวันนี้ตัวอย่างทำให้เราวางไฟนะครับไฟดับเรียบร้อยเลยนะครับก็ขออนุญาตก็กินได้นะครับนะครับคราวนี้ผมก็จะมาเก็บเต็นท์นะครับตัวนี้ให้ดูนะครับซึ่งนะครับที่ผมต้องกอเร็วนะครับเพราะว่าตอนเก็บเนี่ยใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับกว่าจะทำสมอกว่าจะดึงแล้วก็พับนะครับซึ่งตัวนี้ผมยอมรับเลยว่าใช้เป็นทริปแรกนะครับเพิ่งไปถ่ายมาสดๆร้อนๆเลยนะครับก็การเก็บก็ยังไม่คล่องเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจังหวะพับจังหวะดึงนะครับก็กลัวปัญหานะครับแต่เจ้าที่เคมรอนก็นะครับสอนมาพอสมควรแล้วนะบอกดึงได้เลยไม่ต้องกลัวหักนะครับผลก็ออกมาประมาณนี้นะครับมาเนี่ยก่อนกลับนะครับก็วันนี้ก็จะมาพาเดินดูลานนะครับเพราะว่าที่นี่นะครับลานก็มีอยู่2ลานนะครับก็คือลานอันนี้ที่เราอยู่คือลานลำตะคองนะครับแล้วอีกฝั่งหนึ่งทางนู้นจะเป็นนะครับจะเป็นลานน้ำตกนะครับจะเป็นลานเฉพาะเหมาเท่านั้นนะครับเหมาลานจะไม่สามารถมาเดี่ยวๆอย่างนี้ได้นะครับที่ผมเดินอยู่ตรงนี้นะครับที่เรียกว่าลานลำตะคองเพราะว่าจะอยู่ติดกับนะครับคลองลำตะคองนะเขาเรียกว่าคลองลำตะคองนะครับตรงนี้เห็นไหมครับข้างล่างตรงนี้เนี่ยจุดนี้ที่ผมเดินอยู่นะครับสามารถกางเต็นท์ได้หมดเลยนะบริเวณนี้กางได้หมดเลยนะครับสามารถเดี่ยงได้ตรงนู้นจะมี
จุดที่มีนักท่องเที่ยวมาเพิ่งมากลางใหม่นะครับนี่ตรงนี้เห็นไหมครับเป็นจุดเดียวที่ผมนอนเมื่อคืนนะครับก็พื้นที่ตรงนั้นก็คือถือว่าโอเคครับตอนเช้าแดดเจอแดดครับพอดีช่วงประมาณ7 โมงถึง9 โมงแดดก็จะพอใช้ได้เลยนะครับร้อนเต็นท์เราก็จะแห้งพอดีสำหรับคนที่มีเต็นท์ที่เป็นเต็นท์ผ้าใบหรือเต็นท์แคนวาสนะครับเหมาะมากเลยเพราะตอนเช้าแดดแรงส่วนตอนเย็นก็แดดร่มทั้งวันครับตอนบ่ายนะครับตอนนี้ก็พามาเดินดูตรงนี้ก็เมื่อคืนมีพี่ถึงท่านนะมากางอยู่ตรงนี้เขาบอกว่าสงบแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรสวยนะครับพื้นที่ตรงนี้จะเป็นโค้งน้ำพอดีนะแล้วก็มีเมื่อคืนก็มีหนึ่งท่านนะครับกางอยู่ตรงนี้ผมก็ว่าจะมากางที่แรกนะครับแต่ว่ามันไม่มีจุดลงน้ำนะครับมันไม่มีจุดลงน้ำเป็นโค้งน้ำลำตะคองพอดีอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาให้เต็นท์ขึ้นไปกลางได้หรือเปล่านะแต่ก็ไว้สำหรับนั่งชิลชมวิวริมน้ำลำตะคองได้ดีตู้ไฟนะครับมีเป็นจุดเลยยาวไปนะครับ อันนี้ตู้ที่9มั้งมีสัญลักษณ์ตรงตู้ไฟนั่นตู้9นะครับนั้นตู้9อันนี้ตู้8นะครับตู้9ตู้8นะครับนั่นก็ตู้7คือตู้ไฟจะมีพอเพียงครับพอเพียงสำหรับการใช้งานโดยทั่วไปนี่ครับรางก็จะยาวสุดถึงนู่นเลยข้างหลังตรงนี้ก็กางได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่คนจะจองชิดฝั่งนี้หมดเลยนะครับยาวไปอันนี้เป็นวันธรรมดาครับวันจันทร์คนไม่เยอะถ้าวันเสาร์อาทิตย์เต็มครับเป็นนี่ก็ตู้ไฟตู้ที่7อันนี้ก็เป็นบริเวณที่ล้างจานนะครับผมพามาดูก่อนผมมาหลายยูทูบเบอร์เกี่ยวกับแคมปิ้งก็รีวิวค่อนข้างครบเลยนะครับสามารถเปิดดูได้ผมก็จะให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับว่าพื้นที่โดยรอบมันเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็จุดทิ้งขยะจุดล้างจานนะจุดทิ้งขยะจุดล้างจานตรงนี้เป็นซิงค์ล้างจานนะครับเขาก็จะมีน้ำยาล้างจานกับกรองน้ำให้นะครับตรงนี้ก็จะขออนุญาตนะครับตรงนี้เป็นซิงค์ล้างจานมีให้2 ซิงค์นะครับตรงนู้นก็จะมี4นะตรงทางนู้นนะครับจะมี4ซิงค์ครับเพื่อผมจำไม่ผิดนะแล้วก็จะมีเป็นห้องน้ำนี่แหละนะครับห้องน้ำจะมีจุดเดียวครับร้านนี้มีเป็นจุดเดียวถ้าไปกลางตัวนู้นก็เดินไกลหน่อยนะไปกลางนู้นจะเดินไกลหน่อยสำหรับห้องน้ำส่วนใหญ่คนก็จะมาบริเวณทางนี้แหละครับส่วนนี้ตรงนี้ก็กลางได้นะตรงนี้ก็กลางได้นะครับแต่ว่าคนไม่ค่อยกลางเพราะว่าวิวอาจจะไม่สวยเท่าสู้ทางริมน้ำนะครับผมก็เตรียมตัวกลับแล้วนะครับตอนนี้เก็บเต็นท์เก็บอะไรเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็กำลังเดินรีวิวเพราะเมื่อวานเดินอย่างนี้ไม่ได้ครับฝนตกนะเมื่อวานเดินอย่างนี้ไม่ได้ฝนตกนะครับเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเจอในตอนต่อไปนะครับแบบนี้ก็จะเป็นคนนิยมมากางเยอะนะครับเพราะว่า1ติดห้องน้ำครับติดฝั่งที่เขาชะร้านนะครับประมาณตู้ไฟที่5นะครับแล้วมันก็จะมีจุดลงเล่นน้ำตรงนี้นะครับนี่นะครับลงเล่นน้ำได้แต่ช่วงนี้ผมไม่แนะนำนะน้ำมันแรงนะครับก็จะมีจุดพักผ่อนหย่อนใจฝั่งนี้นี่นะครับลงมานั่งได้ที่นี่สามารถพาหมาเข้ามาได้นะครับน้องหมาไม่เก็บตังค์เพิ่มนะครับสำหรับคนที่มาเข้าพักนะครับที่นี่คนละ200 บาทนะแล้วก็สุนัข
สามารถเข้าได้นะครับเอามาได้แต่ว่าต้องดูแลนะครับอย่าปล่อยวิ่งเพ่นพ่านแล้วก็เวลาน้องอึนะครับให้มีถุงเก็บอึสุนัขด้วยนะเพื่อไม่ให้เป็นภาระของคนอื่นนะครับแล้วก็ดูแลผูกให้ดีนะครับอย่าให้หลุดไปรบกวนคนอื่นกลางคืนก็อย่าให้เห่าครับแค่นั้นแหละครับก็สามารถเข้าพักได้ตอนนี้ผมก็นั่งดูวิวลำตะคองนะครับที่นี่ก็เหมือนที่ร้านทั่วไปนะครับหลัง4 ทุ่มงดใช้เสียงทุกประเภทคุยกันได้ครับแต่ว่าเครื่องเสียงปิดกีตาร์งดเล่นนะครับหลัง4 ทุ่มเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่มาพักก็ต้องการความสงบนะตรงนี้ก็มีโต๊ะนะครับสามารถนั่งได้ผมพาลงไปข้างล่างครับนี่ครับนี่เป็นจุดลงเล่นน้ำนี่น้ำก็จะโอ้โคตรเย็นนี่น้ำเย็นเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนเมื่อวาน2 วันนะติดน้ำก็เลยเพิ่มที่แรกผมดูในรีวิวเนี่ยน้ำมันจะเห็นโขดหินมันเห็นโขดหินข้างล่างนะครับแถวนี้จะเห็นโขดหินอยู่นี่ผมมาถึงไม่มีโขดหินเลยนะครับมีแต่น้ำแรงสุดท้ายนี้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับก็ฝากกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆออกมาต่อไปนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ Dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna shop, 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 shop. Oh, so no.